Animations on screenนานมาแล้วมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นกับครอบครัวของเด็กน้อยที่ชื่อโซอี้ทำให้โซอี้ต้องสูญเสียพ่อไปและตั้งแต่นั้นโซอี้ก็ไม่พูดอีกเลยแม่ของโซอี้ที่เป็นตำรวจจึงคอยติดตามคนร้ายที่ฆ่าสามีของเธอทุกวิถีทางและเพราะการสืบสวนคดีของเธอนั่นคือการปลอมตัวเป็นสายลับทำให้การผจญภัยสุดมันสีสันสะดุดตาจึงเริ่มต้นขึ้นครับ